ครับซึ่งการเลือกตั้งนั้นจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องมีเรื่องของกฎหมายลูกเกิดขึ้นก่อนนะครับวันนี้เองที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครับเตรียมที่จะพิจารณาความเห็นแย้งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็น1 ใน 4กฎหมายลูกที่จะใช้ประกอบการเลือกตั้งแล้ววันนี้เองนะครับก็จะมีการตั้งคณะกรรมาการร่วมขึ้นมาแต่คือมีข้อสังเกตนะครับไม่ได้ระบุถึงเวลาที่จะใช้ในการพิจารณาโดยให้คำนึงถึงประเด็นความขัดแย้งเป็นหลักซึ่งตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อรถแมพการเลือกตั้งหรือไม่นั้นติดตามกับรายงานพิเศษครับวันนี้ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะมีการพิจารณาความเห็นแย้งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อตั้งกรรมาธิการร่วมระหว่างคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งกับสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหลังจากมีประเด็นความเห็นต่างหลายเรื่องโดยเฉพาะข้อถกเถียงเรื่องเซตซีโร่กกต.นี่เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจและตั้งคำถามมากที่สุดซึ่งกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกกต.ถือเป็นกฎหมายลูกฉบับแรกจากทั้งหมด4ฉบับประกอบด้วย 1. พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกกต. 2. พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 3. พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวและ 4. พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสหากกฎหมายลูกทั้ง4ฉบับประกาศใช้การเลือกตั้งก็จะเริ่มนับหนึ่งและมีการเลือกตั้งภายในระยะเวลา150วันสำหรับการตั้งกรรมาธิการร่วมเพื่อพิจารณาความเห็นแย้งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันนี้ไม่ได้ระบุวันเวลาที่ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จเพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับประเด็นที่โต้แย้งกันถือเป็นสัญญาณหนึ่งที่คาดเดาได้ว่าการพิจารณากฎหมายลูกฉบับนี้อาจยืดเยื้อยาวนานเพราะมีผู้เห็นแย้งทั้งในส่วนของสมาชิกสนช.และส่วนของกกต.นี่เพียงแค่กฎหมายลูกฉบับแรกเท่านั้นยังมีกฎหมายลูกที่ต้องจับตาอีกถึง3ฉบับหากหันกลับมาดูกฎหมายลูกอีกฉบับที่เพิ่งผ่านที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อ15มิถุนายนที่ผ่านมานั่นคือร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่มีพลเอกสมเจตบุญถนอมเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองกฎหมายลูกฉบับนี้ก็มีข้อถกเถียงและเห็นต่างในหลายประเด็นไม่น้อยไปกว่าร่างพรบกกต.โดยประเด็นที่ทำให้นักการเมืองส่วนใหญ่พากันออกมาเรียงหน้าคัดค้านคือให้ใช้การเลือกตั้งเป็นระบบ primary vote นั่นคือการบังคับให้พรรคการเมืองคัดเลือกผู้สมัครสสเขตและสสระบบบัญชีรายชื่อผ่านความเห็นชอบจากสมาชิกพรรคและสาขาพรรคไม่ใช่ผู้สมัครที่หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคเลือกกันเองโดยอ้างว่าเพื่อขจัดการครอบงำจากเจ้าของหรือนายทุนพรรคขณะที่นักการเมืองส่วนใหญ่ในฐานะผู้ปฏิบัติกลับมองว่านี่คือการร่างกฎหมายเพื่อทำลายระบบพรรคการเมืองร่างขึ้นมาภายใต้ความเกลียดชังนักการเมืองเพราะกฎหมายฉบับนี้ทำให้ภายในพรรคเกิดความขัดแย้งแตกแยกกันเองการเลือกตั้งแบบระบบ primary vote ทำให้พรรคขนาดเล็กไม่มีวันแจ้งเกิดในสภายกเว้นไปรวมกับพรรคใหญ่หรือพรรคขนาดกลางที่มีสาขาพรรคและสมาชิกพรรคอยู่แล้วจำนวนหนึ่งเพราะการออกแบบพรรคการเมืองโดยทำให้สาขาพรรคมีอำนาจหรือเสียงดังกว่ากรรมการบริหารพรรคทำให้ระบบบริหารโดยพรรคการเมืองล้มเหลวจึงมีเสียงเรียกร้องให้มีการตั้งกรรมาธิการร่วมและมีการทบทวนในประเด็นนี้ดังนั้นร่างพรบพรรคการเมืองก็มีสภาพไม่ต่างจากพรบกกต.และการตั้งกรรมาธิการร่วมทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีระยะเวลาในการพิจารณาจนทำให้มีเสียงจากนักการเมืองบางคนตั้งข้อสังเกตว่าความเห็นต่างที่เกิดขึ้นระหว่างสนช.กับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเป็นเพียงปาหีเพื่อยื้อเวลาเพื่อตั้งกรรมาธิการร่วมหารือในประเด็นขัดแย้งโดยไม่กำหนดระยะขณะที่ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญอีก2ฉบับคือพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวและพรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการยกร่าง แม้ว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญทั้ง2 ฉบับจะผ่านสนช.ไปแล้วการยกร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เหลืออีก2 ฉบับที่ใช้เดินหน้าเลือกตั้งคือการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวก็ยังไม่สามารถเสนอให้สนช.ได้ทันทีเพราะต้องรอให้พรรคการเมืองเตรียมความพร้อมภายใน180 วันและต้องสรรหากรรมการกกต.ภายใน2 เดือนให้เสร็จก่อนจากนั้นจึงจะส่งกฎหมายลูกที่ใช้เลือกตั้งสสซึ่งหากนับเวลาก็ยาวนานอีกหลายเดือนไม่รวมเวลาการตั้งกรรมาธิการร่วมกรณีมีความเห็นต่างและไม่แน่ว่ากฎหมายลูกทั้ง4 ฉบับอาจถูกคว่ำก็เป็นได้เพราะขนาดร่างรัฐธรรมนูญฉบับของดร.ปวรศักดิ์ อุวันโนยังถูกคว่ำภายในคืนเดียวจึงไม่แปลกที่นักการเมืองจะเชื่อว่าการเลือกตั้งในปี 2561 จะยังไม่เกิดขึ้นดังนั้นการเริ่มเตรียมการครม.สัญจร 6 ภูมิภาคทั่วประเทศของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งปกติรัฐบาลจะเริ่มทำหลังจากเข้ามาบริหารประเทศใหม่เพื่อไปรับทราบปัญหาของประชาชนมาทำเป็นนโยบายไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มทำในช่วงปลายรัฐบาลที่ใกล้จะมีการเลือกตั้งเพราะอาจถูกมองเป็นการเดินสายเพื่อการเมืองไม่ใช่เพื่อบ้านเมืองเป็นการย้ำเตือนกับประชาชนว่าบ้านเมืองยังมีปัญหาวันใดขาดชั้นแล้วเธอจะรู้สึกหากจับสัญญาณจากท่วงท่าการบริหารบ้านเมืองของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่การตั้งคำถามเกี่ยวกับการเมืองให้ประชาชนตอบ4 คำถามความไม่ชัดเจนเรื่องการลงเล่นการเมืองในครั้งหน้าบวกกับการพิจารณาร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ4 ฉบับที่ถูกมองว่ายื้อเวลาอาจเป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.อีกนานพิกัดข่าว Now 26 รายงาน